พังเนาะนะคะน็อตมันหลุดเลยน็อตมันหลุดนะคะเพราะน้ำมันอยู่ในรับน้ำหนักตรงนี้นะคะเมื่อคืนฝนตกนะคะฝนตกนะคะค่ะนะคะเรามาดูหน้าร้านกันบ้างนะทุกคนดูหน้าร้านกันบ้างนะคะเละเลยค่ะหน้าร้านเละเลยค่ะอันนี้กระโปรงร้านก็ปลิวมาเลยนะดูจ่ายเดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บก่อนนะทุกคนขออนุญาตไปเก็บของเก็บอะไรก่อนนะเอฟซีก็เป็นกำลังใจให้เดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟังก่อนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ก่อนนะคะทุกคน ตรงนั้นนะคะทุกคนเพราะว่าพายุเข้าเมื่อคืนนี้นะคะสวัสดีน้องแอนสวัสดีค่ะพี่ทองศรีสวัสดีค่ะคุณ TSON นะ POR ด้วยนะคะสวัสดีจ้าปลิวเราทำงานเลยเก็บก่อนนะทุกคนรู้สึกว่าฝนพายุจะมาอีกแล้วนะคะบรรยากาศครึ้มอีกแล้วค่ะพี่น้องรับชมนะคะนี่ก็เป็นหน้าที่ประจำของเรานะเก็บเงินเก็บทองด้วยจ้าที่เรามีหรือเปล่าตรงนั้นยังไม่เต็มนะคะ
ก็วันนี้บรรยากาศดีก็มานั่งพูดคุยกันเนาะนะและอยู่ตรงที่จอดรถเข็นตรงนี้เลยนะคะถือว่าเดินออกกำลังกายนะคะ